Republic of China. War criminal. He is a war criminal. The blood of 40,000 people is on his hands. The blood of 40,000 Palestinians is on his hands. He is a war criminal. He is a war. หลังจากที่นายคาริมข่านหัวหน้าอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ออกแถลงการระบุว่ากำลังขอหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลและนายยูอัฟ กัตเลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลรวมถึงผู้นำอาวุโสของกลุ่มฮามาส3 คนได้แก่ยาซิวา โมฮัมเหม็ด เดอีฟและอิสมาอิล ฮานิเยโดยตนมีเหตุผลอันสมควรที่เชื่อว่าบุคคลที่ต้องการจะต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติทั้งในฉนวนกาซาและอิสราเอลขณะที่สภาคองเกรสของสหรัฐนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะต้องมีการให้การเกี่ยวกับนโยบายของอิสราเอลต่อคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศของวุฒิสภาเป็นเวลา2 วันอย่างไรก็ดีตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นก็มีผู้ประท้วงต่อต้านอิสราเอลและสนับสนุนปาเลสไตน์ได้ขัดจังหวะบลิงเคนอยู่ตลอดเวลาซึ่งตำรวจก็ได้พยายามนำทุกคนที่ลุกขึ้นประท้วงออกจากพื้นที่ไปอย่างยากเย็นรวมถึงสว.เบน คาร์ดินประธานในที่ประชุมก็ได้เตือนว่าใครก็ตามที่ขัดจังหวะจะต้องถูกนำตัวออกไปแต่ก็ไม่สามารถขัดขวางการกระทำของเหล่าผู้ประท้วงได้เลยโดยคนแรกนั้นเป็นชายคนหนึ่งลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนชื่อเด็กชายวัย6 ขวบที่มีรายงานว่าถูกสังหารในฉนวนกาซาและยังตะโกนด้วยว่าบลิงเคนคุณจะถูกจดจำในฐานะคนขายเนื้อแห่งกาซาคุณจะถูกจดจำจากการสังหารชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ส่วนหญิงสูงอายุคนหนึ่งก็คอยตะโกนออกมาหลายครั้งว่าหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้แล้วหลังจากนั้นเมื่อเหตุการณ์สงบลงบลิงเคนกำลังจะเริ่มกล่าวอีกครั้งจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรีบวิ่งไปที่โต๊ะของบลิงเคนจนบลิงเคนถึงกับสะดุ้งโดยหญิงคนดังกล่าวได้ถือป้าย2 ข้อความที่เขียนว่าอาชญากรสงครามพร้อมกับตะโกนว่าบลิงเคนเป็นอาชญากรสงครามเขาเป็นอาชญากรสงครามเลือดของชาวปาเลสไตน์ 40,000 คนอยู่ในมือของเขาต่อมาก็มีผู้หญิงอีกคนตะโกนว่าบลิงเคนคุณกำลังสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซามีหลุมศพจำนวนมากอยู่นอกโรงพยาบาลคุณเป็นอาชญากรสงคราม Stop supporting the genocide and ethnic cleansing of the people of Gaza. Cease fire now. Save the children of Gaza. Save the children of Gaza. Cease fire now. Where is your pride, America? The world is calling for a ceasefire. The American people don't want to support this brutal war. Stop the war. Stop the ceasefire now. Stop funding this brutal massacre that Israel is doing on the people of Gaza. Ceasefire now. Ceasefire now. Ceasefire now. ทั้งนี้เมื่อถึงเวลาที่สามารถให้การได้บลิงเคนได้ย้ำถึงการสนับสนุนคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนที่มีต่ออิสราเอลว่าในตะวันออกกลางเรากำลังยืนเคียงข้างอิสราเอลในความพยายามเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมจะไม่เกิดขึ้นอีกในขณะที่เรากำลังจะทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อยุติความทุกข์ทรมานของมนุษยชาติในฉนวนกาซาและป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งแพร่กระจายออกไปนอกจากนี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีความพยายามอย่างมากเพื่อให้ไปถึงซึ่งข้อตกลงที่ตนคิดว่าเราเข้าใกล้มากแล้วและยังมีกาตาร์อียิปต์และประเทศอื่นๆมีส่วนร่วมในความพยายามนี้ด้วยซึ่งตนก็คิดว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่สำหรับการประท้วงนั้นได้กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปมากขึ้นโดยเฉพาะในเวลาที่บลิงเคนปรากฏตัวเพราะบลิงเคนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของรัฐบาลไบเดนเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลและฮามาสไปแล้วตอนนี้การประท้วงเรื่องสงครามของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาเริ่มต้นขึ้นเมื่อบลิงเคนและนายพลลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐให้การเป็นพยานเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2023 เกี่ยวกับคำขอของไบเดนเพื่อขอความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยสำหรับยูเครนและอิสราเอลซึ่งพวกเขาถูกผู้ประท้วงขัดจังหวะอยู่ตลอดเวลารวมถึงยังมีนักเคลื่อนไหวหลายสิบคนที่ได้ชูมือที่ถาดสีแดงเพื่อแสดงถึงการประท้วงด้วยเลือดด้วยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการประท้วงก็ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นทั่วทั้งสหรัฐโดยเฉพาะช่วงล่าสุดในเขตรั้วมหาวิทยาลัยที่นำไปสู่การจับกุมนักศึกษากว่าหลายพันคนทีนี้การประท้วงที่รุนแรงมากขึ้นยังได้เพิ่มความกังวลต่อการหาเสียงของไบเดนว่า
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่อายุน้อยจะไม่พอใจกับนโยบายของประธานาธิบดีเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลและฮามาสจนอาจจะถอนตัวจากการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยผลสำรวจล่าสุดจาก YouGov บริษัทวิจัยข้อมูลและสำรวจความคิดเห็นสาธารณะระดับโลกพบว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะลงคะแนนให้ไบเดนหากไบเดนมีการเปลี่ยนนโยบายของฉนวนกาซาทั้งเรื่องการหยุดยิงทันทีและถาวรเงื่อนไขการช่วยเหลืออิสราเอลและการรับรองว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะเข้าสู่ฉนวนกาซาได้อย่างเต็มที่ส่วนสถานการณ์ในปาเลสไตน์กองทัพอิสราเอลบุกโจมตีเขตเวสต์แบงก์ในวันอังคารฆ่าชีวิตประชาชนไปถึง7คนในขณะที่ยังต่อสู้กับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของปาเลสไตน์ระบุว่าทหารอิสราเอลได้บุกเข้าไปในเมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์โดยคาดว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลเป็นหมอผ่าตัดในเมืองดังกล่าวทางกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าได้ใช้ปฏิบัติการบุกโจมตีในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งมุ่งเป้าไปที่นักรบของกลุ่มติดอาวุธและสามารถสังหารนักรบเหล่านั้นได้หลายคนขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่ากำลังทหารทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศยังคงต่อสู้กับกลุ่มนักรบฮามาสในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาอย่างต่อเนื่องพร้อมไปกับการทำสงครามทั่วภาคเหนือและภาคกลางของกาซาด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ